รายงานข่าวสุดสลดเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2567 เมื่อเวลา 21 นาฬิกาตำรวจได้รับแจ้งเหตุสุนัขกัดคนเสียชีวิตภายในบ้านหลังหนึ่งปรากฏว่าเป็นหญิงสูงวัยอายุ 74 ปี นอนจมกองเลือดมีบาดแผลชะกันบริเวณลำคอด้านซ้ายจากการถูกสุนัขพันธุ์ไทยอายุ 2 ปีขย้ำสาเหตุมาจากผู้ตายมีอาการป่วยอัลไซเมอร์หลงลืมเปิดประตูเข้าผิดบ้านซึ่งบ้านผู้ตายอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านที่เกิดเหตุด้านทนายเดชาแจ้งผ่านเพจกรณียายป่วยอัลไซเมอร์ถูกหมากัดตายไม่สามารถเรียกร้องจากเจ้าของได้เนื่องจากเป็นการเข้าไปละเมิดสิทธิผู้อื่นภายในเคหสถานภาวะสมองเสื่อมอัลไซเมอร์สาเหตุอาการแบบไหนรักษาได้หรือไม่โรคอัลไซเมอร์เป็นหนึ่งในโรคที่เกิดจากความเสื่อมถอยของการทำงานหรือโครงสร้างของเนื้อเยื่อของสมองซึ่งมักพบในผู้สูงอายุโดยไม่ใช่ความเสื่อมตามธรรมชาติเพราะผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเป็นอัลไซเมอร์ทุกคนแต่เป็นความเสื่อมที่เกิดจากโปรตีนอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเบต้าอะไมลอยด์ชนิดไม่ละลายน้ำซึ่งเมื่อไปจับกับเซลล์สมองจะส่งผลให้เซลล์สมองเสื่อมและฝ่อลงรวมถึงทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเสียหายจากการลดลงของสารอะซิติลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลโดยตรงกับความทรงจำการสะสมของเบต้าอะไมลอยด์ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองค่อยๆลดลงเริ่มจากสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่มีบทบาทสำคัญในการจดจำข้อมูลใหม่ๆเมื่อเซลล์สมองส่วนนี้ถูกทำลายผู้ป่วยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องความจำโดยเฉพาะความจำระยะสั้นจากนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจะแพร่กระจายไปสู่สมองส่วนอื่นๆและส่งผลต่อการเรียนรู้ความรู้สึกนึกคิดภาษาและพฤติกรรมแบบค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นตามลำดับสัญญาณแรกเริ่มคือการลืมเหตุการณ์ลืมการสนทนาหรือกิจวัตรประจำวันหลังจากนั้นผู้ป่วยอาจสูญเสียการตัดสินใจการวางแผนและการช่วยเหลือตนเองปัจจุบันมีวิทยาการในการตรวจวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วแม่นยำและมีการรักษาด้วยยาและการปรับพฤติกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบสมองอย่างไรก็ดีในระยะท้ายของโรคผู้ป่วยจะสูญเสียความสามารถในการทำงานของสมองเป็นอย่างมากจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและอาจเกิดการเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนได้ความแตกต่างระหว่างหลงลืมตามวัยกับโรคอัลไซเมอร์นั้นหากเป็นการหลงลืมตามวัยแบบทั่วไปแล้วโดยปกติเมื่ออายุมากกว่า60ปีสมองของเรามักจะถดถอยตามวัยอาจมีการคิดช้าใช้เวลาในการนึกตัดสินใจแย่ลงอาจจะเริ่มมีหลงลืมเช่นหากุญแจไม่เจอจำที่จอดรถไม่ได้หรืออาจจะนึกชื่อเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานๆไม่ออกแต่เมื่อมีการบอกใบ้ก็จะสามารถดึงข้อมูลนั้นออกมาได้ที่สำคัญคือยังช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันได้แต่หากมีอาการหลงลืมแบบเข้าข่ายโรคอัลไซเมอร์มักจะจำไม่ได้เลยว่ามีเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นนึกอย่างไรก็นึกไม่ออกหรือลืมแล้วลืมเลยลืมแม้กระทั่งทักษะการใช้เครื่องมือในชีวิตประจำวันหรืออาจจะถึงกับลืมชื่อคนในครอบครัวเช่นเปิดฝักบัวไม่เป็นลืมวิธีกดรีโมทซึ่งการเสื่อมของสมองจะค่อยเป็นค่อยไปและเป็นไปอย่างต่อเนื่องทำให้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันโรคอัลไซเมอร์เกิดจากหลายปัจจัยทั้งพันธุกรรมวิถีชีวิตและปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมโรคมักจะเริ่มต้นในส่วนสมองที่ควบคุมความทรงจำกลไกการเกิดโรคเชื่อว่ามีการสะสมของโปรตีนบางชนิดเช่นโปรตีนอะไมลอยด์และโปรตีนเทาผิดปกติในเซลล์ประสาททำให้เซลล์ประสาทเสื่อมสภาพสูญเสียการทำงานเชื่อมต่อระหว่างเซลล์จนกระทั่งทำให้เซลล์สมองตายโดยพยาธิสภาพดังกล่าวจะเกิดในส่วนอื่นๆของสมองด้วยตามลำดับทั้งนี้ระบบการทำงานของสมองมักถูกทำลายก่อนมีอาการแสดงสำหรับปัจจัยเสี่ยง 1. โรคอัลไซเมอร์มักพบในช่วงวัยอายุมากกว่า65ปีขึ้นไปมีงานวิจัยหนึ่งศึกษาพบว่าจากกลุ่มประชากรทั้งหมด 1,000 คนแต่ละปีในช่วงอายุ65ปีถึง74ปีมีการพบผู้ป่วย2คนในช่วงอายุ75ปีถึง84ปีมีการพบผู้ป่วย11คนและในช่วง85ปีขึ้นไปมีการพบผู้ป่วย37คนสนับสนุนว่าอายุที่เพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรค 2. ประวัติครอบครัวและพันธุศาสตร์กลไกทางพันธุกรรมในครอบครัวส่วนใหญ่ของโรคอัลไซเมอร์ยังคงไม่สามารถอธิบายได้แต่หากมีประวัติบุคคลในครอบครัวป่วยเป็นโรคนี้จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้น
3. โรคดาวน์ซินโดรมคนที่เป็นโรคดาวน์ซินโดรมจำนวนมากจะพบภาวะโรคอัลไซเมอร์ร่วมด้วยโดยมีอาการเร็วกว่าคนปกติทั่วไป10 หรือ 20 ปีสาเหตุหลักเป็นผลจากพันธุกรรมของโครโมโซมคู่ที่ 21 4. เพศความเสี่ยงระหว่างเพศชายและเพศหญิงมีความแตกต่างกันเล็กน้อย 5. การบาดเจ็บศีรษะอย่างรุนแรงบุคคลที่มีการบาดเจ็บทางศีรษะอย่างรุนแรงจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ 6. การนอนหลับที่ผิดปกติมีงานวิจัยพบเจอว่าบุคคลที่มีปัญหาในการนอนหลับเช่นการหยุดหายใจขณะนอนหลับจะมีความเสี่ยงสูงกับการเป็นอัลไซเมอร์และ 7. วิธีการดำเนินชีวิตและโรคร่วมการขาดการออกกำลังกายโรคอ้วนการสูบบุหรี่โรคเบาหวานประเภท 2 ภาวะความดันโลหิตสูงและคอเลสเตอรอลโรคหลอดเลือดสมองเป็นต้นลองมาเช็คลิสต์ความเสี่ยงหลงลืมแบบไหนกำลังเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์ 1. อาการหลงลืมเช่นหลงลืมสิ่งของลืมนัดจำเหตุการณ์หรือคำพูดที่เพิ่งผ่านมาไม่ได้ลืมสิ่งใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นลืมวันสำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมา 2. สับสนเรื่องเวลาสถานที่ฤดูกาลกลับบ้านไม่ถูกหลงทิศทางหรือไม่รู้ว่าจะไปสถานที่นั้นๆได้อย่างไร 3. จำบุคคลที่เคยรู้จักเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวไม่ได้คิดว่าเป็นคนแปลกหน้า 4. มีปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือเรียกสิ่งของไม่ถูกพูดคำหรือประโยคซ้ำๆ 5. ไม่สนใจในสิ่งที่เคยสนใจเช่นกิจวัตรประจำวันงานอดิเรก 6. มีปัญหาเรื่องการนับหรือทอนเงินการใช้โทรศัพท์การดูนาฬิกา 7. มีพฤติกรรมที่อาจเกิดปัญหายุ่งยากเช่นออกนอกบ้านตอนเวลากลางคืนพฤติกรรมก้าวร้าว 8. ไม่สนใจดูแลความสะอาดของตัวเองเช่นแปรงฟันไม่เป็นอาบน้ำไม่เป็น 9. ซึมเศร้าร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลทั้งนี้หากมีปัญหาความทรงจำผิดปกติการตัดสินใจช้าลงบุคลิกภาพหรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงหรือจากเช็คลิสต์ความเสี่ยงข้างต้นนี้ควรพบแพทย์เพื่อรับการประเมินและวินิจฉัยอย่างละเอียดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ